Amen. Wow, it's really humbling and a blessing for me to be here with my family. ผมก็รู้สึกขอบใจแล้วก็รู้สึกได้รับพรอย่างมากนะครับที่วันนี้ยืนอยู่ต่อหน้าพี่น้องไทย And I'm so thankful to be here with you. ก็ขอบคุณนะครับที่ได้มีโอกาสที่มาพบผมเลย And if you're visiting here for the first time, it's really great to have you as well. ถ้าคุณเป็นแขกที่มาเยี่ยมเราวันนี้เป็นครั้งแรกคุณก็ได้รับการต้อนรับเช่นเดียว It's an amazing church. นี่เป็นโบสถ์ที่น่าทึ่งอย่างมาก It's a group of people that love God. นี่เป็นกลุ่มคนที่รักพระเจ้ามาก That are so faithful. แล้วก็สัตย์ซื่อ And I hope that you being here ผมหวังใจว่าถ้าคุณมานั่งอยู่ที่นี่ will help you to know God in a special way. ที่ช่วยคุณนั้นรู้จักพระเจ้าในหนทางพิเศษ So it's good to be here, and before I start, it's great to be with Bong Song, who's going to be translating. ดีใจนะครับที่อยู่กับพี่น้องทุกคนที่อยู่วันนี้ And before I start, can I ask you to do me a favor? ก็อย่างหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะเทศ Can I just ask you to give the person next to you a big hug? ครับขอให้เราที่ให้กำลังใจผู้ชายผู้หญิงคนที่อยู่ข้างๆคนนะครับกอดเขานะครับก็ดีใจมากขนาดนั้นที่มันถึงได้เจอคุณนะครับฉันไม่ค่อยได้กอดเธอค่ะสวัสดีครับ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 ขอบคุณมากครับใกล้ๆGood to see everybody here. ดีใจนะครับที่เจอทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง Before we start, let's go to God in prayer. ก่อนที่จะไปต่อครับขอเชิญทุกคนร่วมใจกันในทาง Father, we love you so much. พระบิดาเจ้าครับข้าพงรักพงอย่างมาก You give us another day to live. พงนั้นประทานวันอีกวันหนึ่ง An opportunity to worship you. แล้วก็โอกาสในการที่นมัสการพง Father, grateful to be here in the Bangkok church. ข้าแต่พระเจ้าครับข้าพงขอบพระคุณที่ได้อยู่กับคริสตจักร And Father, you look at us and we feel your love. ข้าแต่พระเจ้าครับเมื่อเราได้มองดูที่พงนั้นรู้สึกถึงความรักของพง You see our sadness. คุณมองเห็นพงเห็นความรักแล้วก็ความเศร้าของเรา You see our desire to do our best to faithfully walk with you. พงนั้นเห็นแรงปรารถนาที่เราอยากจะเป็นที่ดีสุดในการที่เดินกับพง And Father, we just ask you to fill us with your Spirit. ข้าแต่พระเจ้าครับข้าพงขอให้ขันว่าวันนี้พงคงเติมเต็มเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ As we go in your words. ในขณะที่เราศึกษาพระธรรมของพง As we remember the example in the life of our brother Kenneth. ในขณะที่เรานั้นจดจำนะครับตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของเคนเนต As we look to Jesus. เมื่อเรามองดูที่องค์พระเยซู I pray that we could have the life that you want us to have. เราอธิษฐานว่าที่เราจะดำเนินชีวิตสมกับที่พระองค์นั้นคาดหวังเรา Bless our time. ขอพระองค์ทรงอวยพรเว We ลา love you so much. เรารักพระองค์อย่างมาก It's Christ and we pray. เราอธิษฐาน Amen. ในพระนามพระเยซูคริสต์ Well, thank you again for having me here. And I'm so thankful for Sakun and A for allowing me to be here and all that they do. And thank you so much. ขอบคุณอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณโดยเฉพาะสุคนเอนะครับที่เชิญผมมาและให้โอกาสผมที่เทศต่อหน้าคริสตจักรในวันนี้ And we do express our love and prayer to the church here. ผมอยากแสดงถึงความรักแล้วก็คำอธิษฐานที่ส่งมาให้กับพวกคุณ It is a hard time. ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เรายาก As we remember what and how much Kenneth means to all of us. แล้วก็เราจดจำได้นะครับกับช่วงเวลานะครับที่เรามีเคนเนตอยู่ And I do want to continue to express my love and heart to the brothers, the Sakun and Sofan. แล้วก็ผมอยากจะส่งความรักแล้วก็ติดใจนะครับให้กับครอบครัวของพี่เคนเนตไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะครับสุคนหรือเป็นโซโฟน To the nephews. ก็เป็นหลานชาย To sons Dominic, Jonathan, and แล้วก็ Christopher. ทั้งลูกชายทั้ง3นะครับคริสโตเฟอร์โดมินิกและโจนาธาน And to Sherry. แล้วก็โดยเฉพาะให้กับเชอรี่นะครับ May you feel our love. ขอให้คุณนั้นสัมผัสถึงความรักของเรา May God comfort you and heal you. ขอองค์พระเจ้านั้นปลอบประโลมคุณแล้วก็ให้ความเข้มแข็งคุณ As we grieve with you. ในขณะที่เราโศกเศร้าไปพร้อมกับคุณ And as we try to go forward in our life in God. ในขณะที่เราเดินไปข้างหน้าในการที่ติดตามพระเจ้าด้วยกัน You know, Kenneth was someone very special. เคนเนตนั้นเป็นบุคคลที่พิเศษมาก You know, Kenneth
There's so many things I remember about Kenneth. ถ้าเราคิดถึงเคนเนตนะครับมีหลายอย่างที่เราจดจำได้ But one of the hardest things about Kenneth, the hardest, most difficult thing about Kenneth, สิ่งที่เป็นสิ่งที่ยากสำหรับเคนเนต is when you give somebody who has everything. ที่คุณจะให้กับเขาให้กับใครสักคนซึ่งดูเหมือนว่าเขามีทุกอย่างแล้ว And if you know Kenneth, he's always constantly giving and serving. ถ้าคุณรู้จักเคนเนตนะครับเขาเป็นคนที่ให้อย่างมากแล้วก็แบบรับใช้อย่างมากเลย Let me ask you a question. ให้ผมถามคำถามหนึ่ง How many of us here มีกี่คนที่นั่งอยู่ที่นี่ have been impacted by Kenneth one way or another? ที่ได้รับผลกระทบนะไม่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจากชีวิตของเคนเนต You look at the hands there. คุณมองมือที่ยกดึง We all have been given by Kenneth in a very special way. ทุกคนนะครับได้รับการให้นะครับจากเคนเนตนะครับในหนทางที่พิเศษ And understanding that เมื่อเราเข้าใจถึงสิ่งนี้ helps me understand why he's so special is because that's the way he loved people. นะครับที่เข้าใจว่านะครับว่าทำให้เข้าใจตรงนี้ว่าพิเศษมากขนาดไหนแล้วที่เคนเนตนั้นเป็นคนที่รักผู้คน So on his 60th birthday, when he turned 60 years old, เมื่อเขาฉลองอายุครบรอบ 60 ปี I finally found something that I could give Kenneth. ผมค้นพบนะครับบางอย่างที่ผมจะให้เคนเนตแล้ว And I was so proud. แล้วก็ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยที่จะให้เขา And I got him a book. ก็คือผมหาหนังสือเล่มหนึ่งได้ And I wrote him a note. แล้วก็เขียนโน้ตให้ And I sent it over here. แล้วก็ผมส่งมาที่นี่ And it was about grace. ก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับความพระคุณ And he sent me a message expressing his gratitude. ก็ส่งโน้ตกลับมาว่าขอบคุณผมนะครับ And I'm grateful for that because, เพราะผมขอบคุณกับสิ่งนี้ you know, there's one thing about Kenneth that helps me understand more about Jesus and appreciate Jesus. ชีวิตของเคนเนตนะครับช่วยผมทั้งทราบซึ้งและเข้าใจองค์พระเยซูมากยิ่งขึ้น That Kenneth lived a life of constantly giving. เคนเนตนั้นใช้ชีวิตที่เป็นคนที่ให้อย่างสม่ำเสมอ He lived in a life that was constantly overflowing. ใช้ชีวิตนะครับที่เปี่ยมล้นอยู่สม่ำเสมอ And that was something very inspiring. สิ่งนี้ให้แรงบันดาลใจ That as we go in God's Word today, ในขณะที่เราศึกษาข้อพระธรรมวันนี้ as we look in Jesus, ในขณะที่เรามองดูองค์พระเยซู and I don't know about you, but just this past week is helping me think about my life. ผมไม่รู้คุณคิดยังไงครับแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ผมนั้นตระหนักถึงชีวิตของผม It makes me think about how will I finish my race? ทำให้คิดว่าผมนั้นจะจบการแข่งขันในชีวิตผมอย่างไร And I really had a hard time saying, man, it's hard to speak today. ผมก็รู้สึกยากนะวันนี้เนี่ยในการที่จะเทศในวันนี้ But you know what? คุณรู้เลยไหม I can hear Kenneth's voice ผมได้ยินเสียงเคนเนต with a smile. ด้วยรอยยิ้ม Come on, bro, preach the word. เทศเลยบราเดอร์เทศเลย You know, I woke up with a stiff neck. ก็ผมรู้สึกว่าเจ็บคอนะครับ And I think it was Kenneth just pushing my neck together. ก็รู้สึกว่าเคนเนตก็แบบจะมานวดต้นคอให้ผม Because he's in a better place. เพราะตอนนี้นะครับว่าพี่เคนเนตอยู่ในสถานที่ If you and I could just take 2 seconds ถ้าคุณกับผมนะครับใช้ช่วงเวลาไม่กี่วินาทีนี้ just to see what he sees, ที่จะได้มองในสิ่งที่เขาได้มองเห็น I believe it'll change our life forever. ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราตลอดเวลา And yet when I look at the life of Kenneth and how he always lived in the overflow, ครับเมื่อผมมองดูชีวิตนะครับที่ชีวิตของเขาแล้วนะครับเป็นการที่ใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยม it came from his walk with God. มาจากไหนครับมาจากการที่เขาได้เดินกับองค์พระเจ้านั่นเอง And if we learn to walk with God the way he wants us to, ถ้าเราเรียนรู้นะครับในการที่เดินกับพระเจ้าดังเช่นเคนเนต whenever God will call us to be with him, เมื่อใดก็ตามที่พระเจ้านั้นเรียกเรานั้นที่กลับไปหาพระองค์ we will finish strong. เราก็จะเสร็จสิ้นอย่างแข็งแรง And that's what I want to share with you today from Psalms 23. วันนี้นะครับข้อพระธรรมที่ผมจะแบ่งปันนะครับอยู่ในหนังสือสดุดีบทที่ About the importance of living in the overflow. กับการใช้ชีวิตที่เปี่ยมล้น And before that, I have to do this. My family sends their love. นะครับครอบครัวผมนะครับส่งความรักนะครับ If you look at Jennifer, she's getting younger and more beautiful. แล้วก็ถ้าคุณดูเจนนิเฟอร์นะครับก็แบบสวยตลอดสาวขึ้นตลอดนะครับ
My kids, they send their love. They wish they could be here. ลูกผมนั้นส่งความรักความปรารถนาดีนะครับหวังว่าจะได้อยู่พวกคุณที่อยู่ที่นี่ And I just want to say thank you for just the faith and the example you are as a church and as a family. ก็ขอบคุณสำหรับความเชื่อและตัวอย่างของพวกคุณนะครับในฐานะที่เป็นครอบครัว Turn with me to Psalms 23. ให้เราเปิดไปในข้อพระธรรมสุริยบทที่ I've been studying Psalms 23 over and over this past 3 months. ช่วง2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับผมศึกษาในสุริยบทนี้ For several reasons. ด้วยหลาย One เห is ตุผล that I've had actually several friends who passed away the past 6 months. เหตุผลแรกนะครับช่วง6 เดือนที่ผ่านมาผมมีเพื่อนสนิทหลายคนนะครับที่จากไป And when I heard that Kenneth passed away, แล้วเมื่อผมได้ยินว่าเคนเนตจากไป it really impacted me. สิ่งนี้แบบมีผลกระทบกับผมอย่างมาก And one of the ministries that we serve, we've been studying Psalms 23. ในกลุ่มหนึ่งที่เราศึกษาที่เรารับใช้อยู่ก็พวกเรานั้นศึกษาในหนังสดุดีบทนี้ And this is one of the most popular psalms in the world. นี่เป็นสดุดีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเลย And I want to share with you what I'm learning. แล้วก็ผมอยากจะแบ่งปันว่าผมได้เรียนรู้อะไรบ้าง I want to share with you what I see about the example of Kenneth's faith. แล้วผมอยากจะแสดงถึงตัวอย่างนะครับความเชื่อของเคนเนต I want to share with you what I see that God is trying to help us understand and the kind of walk we need to have with Him. ก็ผมอยากแสดงเห็นว่าการเดินกับพระเจ้าลักษณะไหนนะครับให้กับพวกคุณ And in Psalms 23, verse 1, ในข้อที่1นะครับ the Bible says, "The Lord is my shepherd, so I have all I need." พระเยโฮวาทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน David writes this song เดวิดนะครับเป็นคนที่เขียนสดุดี at a time when his life was threatened. ตอนที่ท่านนั้นแบบมีถูกแบบคุกคาม It was a challenging time in his life. เป็นช่วงเวลาแห่งการท้าทายของชีวิตของท่าน It made him question how much do I really have in life. ก็มีความถามสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของท่าน And he opens it up and says, God is like my shepherd. แล้วก็เริ่มต้นในบทที่บอกว่าองค์พระเจ้านั้นเป็นผู้เลี้ยงแกะข้าพง And I have everything I need. แล้วก็ข้าพงนั้นมีทุกอย่าง And then he says in verse 2, he makes me lie down. ในข้อที่2นะครับว่าพระองค์นั้นทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ In verse 3, he said, he makes me lie down in lush green meadows พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด and leads me beside calm, quiet waters. และทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ See, God knows when we need to really see where we're at, and he at times makes us pause and lie down. พระองค์รู้ดีว่าในจุดไหนช่วงใดในชีวิตเรานั้นที่เราต้องการที่อยู่ตรงจุดไหนแล้วพระองค์นั้นก็จะพาเรานั้นไปอยู่ในจุดนั้น And not only that, but by calm waters, beautiful place. นะครับดังเช่นในพระคัมภีร์เปรียบเปรยนะครับว่าริมน้ำแดนสงบ And he says, he restores my soul. แล้วก็อีกข้อกล่าวว่าพระองค์นั้นทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณข้าพระองค์ We all need our souls to be restored. บางครั้งนะครับจิตวิญญาณของเรานั้นต้องการได้การฟื้นฟู Very emotional. He guides me in his พ righteousness. ระองค์นั้นนำข้าพระองค์นั้นไปหนทางชอบธรรมเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ And what's interesting in verse 1 to 3, สิ่งที่น่าสนใจในข้อที่1ถึงข้อที่3 David is writing to everyone. He's just journalizing and sharing his quiet times, his insights about God. ก็เดวิดนะครับเขียนสดุดีนี้เหมือนกับให้กับทุกๆคนนะครับเขาตื่นเต้นกับความสัมพันธ์เขากับพระเจ้า But then the audience verse, แล้วก็ข้อหนึ่ง now he's writing and talking to someone very specific. ท่านเขียนสดุดีนี้ให้กับใครคนหนึ่งที่เจาะจง And he says in verse 4, even though I walk through the valley of the shadow of death, ในข้อที่4บอกถึงแม้ข้าพเจ้านั้นจะเดินอยู่ผ่านภูเขาแห่งเงามัจจุราช I will fear no evil, ข้าพเจ้านั้นจะไม่หวาดกลัวสิ่งใด for you are with me. เพราะว่าพระองค์นั้นสถิตอยู่ข้าพ Your ระองค์ rod and your staff comfort me. พระทานและทานพระกรพระองค์นั้นปลอบประโลมข้าพระองค์ As he writes, he changes the audience. ในตอนนี้ท่านเปลี่ยนแบบผู้ฟัง And he thinks about God. ท่านคิดถึงแบบองค์พระเจ้า And he looks to God. และพระองค์นั้นมองไปที่พระเจ้า And he says, you are with me. แล้วก็พระองค์นั้นสถิตอยู่กับข้าพระองค์ And I feel so protected and comforted by you. ข้าพระองค์นั้นได้รับการปกป้องปลอบประโลมจากพระองค์ And he talks about even though I walk through the valley of the shadow แล้ว of ก็ death. กล่าวว่าถึงแม้ข้าพระองค์นั้นเดินผ่านภูเขาเงามัจจุราช You know, when you look at
the history and the different commentaries, there was actually a place called the Valley of the Shadow of Death. ถ้าคุณศึกษาลงลึกซึ้งนะครับพูดถึงคำว่า valley นะครับว่าหุบเขา And it was a very steep valley. เป็นหุบเขานะครับที่แบบมีแนวที่แบบลึกลงไป That was very dark. แล้วก็ก้นหุบเขานั้นแบบเป็นสถานที่มืดมิด And the only time it had light มีช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่จะมีแสง is when the sun was directly over it. เมื่อดวงอาทิตย์นั้นขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็ส่องสว่าง And otherwise, it was always dark. ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ตรงจุดนั้นนะครับเป็นจุดที่มืดมิดสนิทที่สุด And I think David was talking about this valley. แล้วผมเชื่อว่าเดวิดในขณะที่ท่านเขียนสดุดีนี้ท่านแบบอยู่ในหุบเขานั้น And when you think about that, we all have valleys that we go through. ครับชีวิตของพวกเราทุกคนนั้นมีหุบเขานะครับที่เราต้องเดินผ่านไป We have mountaintops experience เรา that มี are ประสบการณ์ amazing. เรามีประสบการณ์อยู่บนยอดเขา And we have valleys at times when we feel like there's no hope. แล้วก็เหมือนกับอยู่ก้นหุบเขานะครับเปรียบเหมือนกับไม่มีความหวัง But I want you to know this. แต่ผมอยากให้ผู้คนรู้ว่า As David says here, ในขณะที่เดวิดเก่าเช่นนี้ that God is also not only the God of the mountaintops when we have great success and victories, พระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าที่แบบเหมือนกับเรานั้นอยู่บนภูเขาเท่านั้น but God is also the God of the valleys. แต่ขณะเดียวกันเมื่อเรานั้นอยู่ภูเขาองค์พระเจ้าก็สถิตอยู่กับเราได้เช่นกัน Then we go through times that we're so afraid, เมื่อเราไปผ่านช่วงเวลาแห่งความหวาดกลัว that we're so hurt. เจ็บปวด And what David says right here, that you're still with me, God. องค์พระเจ้าทรงสถิตอยู่ข้าพง And understanding that, เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ David begins to realize เดวิดนั้นตระหนักว่า that his walk with God is so important. การเดินกับองค์พระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก Our walk with God today is so important. การเดินของเรากับพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก Our walk with God really defines what we do in life and who we are. การเดินของเรากับพระเจ้านั้นเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเราเป็นใคร You know, like I shared, I've had several friends who passed away in the last couple of เหมือน months. กันที่ผมกล่าวไว้นะครับช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมมีเพื่อนหลายคนที่จากไป And one of my best friends, his name is Teddy Vargas. หนึ่งในคนนั้นชื่อว่าเท็ดดี้วาร์กัส He's been a Christian for many years. เป็นคริสเตียนมาหลายปี He and his wife serve in our ministry. พวกเขากับภรรยานะครับรับใช้ในมินิสทรีมาหลายปี And he had this vision he had this thing on his heart เขามีสิ่งหนึ่งในจิตใจของเขา that I don't know how long I'm going to live. เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้เหลือชีวิตที่ But เหลืออยู่ I เท่า want นี้ to เท่าไหร่ give everything I got. แต่ว่าผมนั้นจะให้ทุกสิ่งที่ผมมี What is an area of the church that I can help and serve? ในด้านใดที่ผมสามารถที่จะให้และรับใช้ได้ And he found out that there are a lot of young married couples แล้วก็เขามาค้นพบว่ามีกลุ่มคู่แต่งงานใหม่ๆหลายคู่อย่างมากในโบสถ์ that needed a mama and a papa. ที่จะต้องการแบบเหมือนกับพ่อแล้วก็แม่ So he would bring them together after church. แล้วก็หลังจากโบสถ์นะครับเขาก็แบบพาคู่เหล่านี้นะครับ And he and his wife would feed them. แล้วก็เขากับภรรยาก็เปิดบ้านต้อนรับพวกเขาเหล่านี้ And he would share with them about this program called Sacred Marriage. แล้วก็เขาก็มีการที่แบ่งปันโปรแกรมนะครับพูดถึงว่าsecond marriage นะครับ And the first group was about 15 couples แล้วก็กลุ่มแรกนะครับมีประมาณ15คู่ for about 7 weeks. ผ่านไปประมาณ7 It สัป was ดาห์ so impacting แล้วก็กลุ่มนี้ได้รับผลกระทบอย่างมาก that we had a waiting list of more couples. ซึ่งแบบมีอีกหลายคู่เลยที่อยู่ใน waiting list รอที่จะเข้าร่วมกลุ่ม And in 1 year, ภายในเวลาแค่1 ปี he was able to help over 60 couples. เขาสามารถช่วยประมาณ60คู่นะครับ One of the brothers from the Philippines was in town. มีบราเดอร์คนหนึ่งนะครับจากฟิลิปปินส์นะครับเดินทางเข้ามาอยู่มา And he said, hey, is there anywhere I could just sit and just learn what you guys are doing? ก็เขาบอกว่าผมมีที่ไหนบ้างที่ผมมาที่สามารถจะได้เรียนอะไรได้บ้าง So he sat in one of the classes. แล้วก็เขาเลยไปนั่งอยู่ในคลาสนั้น And he was so impacted. แล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก And he said, can we steal this program and bring it to the Philippines? เขาก็เลยบอกว่าผมขอแบบขโมยโปรแกรมนี้ไปสอนที่ฟิลิปปินส์ได้ไหม You don't have to steal it. You can have it, bro. คุณไม่ต้องขโมยหรอกผมให้คุณฟรีๆเลยเขาบอก So he took it to the Philippines. เขาก็เลยเอาโปรแกรมนี้กลับไปที่ฟิลิปปินส์ All the married couples in Manila Church loved it. แล้วก็หลายคู่ในกรุงมะนิลานะฟิลิปปินส์รักโปรแกรมนี้อย่างมาก
And then all the other churches outside of the Philippines and the provinces loved it. แล้วก็นอกฟิลิปปินส์นะครับโบสถ์นอกฟิลิปปินส์ก็แบบเมื่อมันเรียนแล้วก็ชอบโปรแกรมนี้อย่างมาก Word got to the Middle East. แม้กระทั่งโปรแกรมนี้ไปถึงตะวันออกกลาง And they asked the Philippines, can we steal this? เขาก็เลยถามแบบกลุ่มฟิลิปปินส์ว่าเราขอขโมยตรงโปรแกรมนี้ไปได้ไหม I said, you don't have to คุณ steal. ไม่ต้องขโมยหรอก We rent it to you. ก็คือว่าเราเช่ามาให้ So they gave it to them. แล้วก็เลยให้กับพี่น้องที่อยู่ตะวันออกกลาง And now in Dubai, ที่ดูไบ young married couples are understanding the importance of a sacred marriage in God. แล้วก็เขาก็ได้เรียนรู้นะครับว่าเคล็ดลับนะครับกับการใช้ชีวิตสมรสในแผ่นดินของพระเจ้า It started with this one brother มันเริ่มต้นจาก brother คนหนึ่ง who saw a need เมื่อเห็นความต้องการ and said, how can I help? ผมจะช่วยได้อย่างไร You know, he passed away about 3 months ago. เมื่อ3 เดือนที่แล้วนะครับเขาจากไป And there are couples that weren't part of the church that were coming because of this program that are now studying the Bible. แล้วก็จากโปรแกรมนี้นะครับก็มีหลายคู่นะครับเปิดใจมาศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิล Despite the challenges that he had with his heart physically, ถึงแม้ว่าเขามีสุขภาพที่ค่อนข้างจะท้าทาย he lived a life of giving, of overflow. เขาใช้ชีวิตนะครับในการที่เป็นผู้ให้แล้วก็เปลี่ยนล้น As you look in verse 5, เหมือนในข้อที่ David says, you, God, prepare a table for me in the presence of my enemies. 5 พระองค์นั้นจงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ And you anoint my head with oil. พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน And he says right here, my cup overflows. แล้วก็ที่กล่าวตรงนี้นะครับว่าถ้วยของข้าพระองค์นั้นก็ล้นอยู่ Surely goodness and love will follow me all the days of my life. แน่ทีเดียวความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป And I will dwell in the house of the Lord forever. ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพระองค์และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระเวทของพระเยโฮวาห์สืบไปเป็น And that's what David was saying. นี่คือสิ่งที่ Is เรากล่าว that you anoint my head. พระองค์นั้นทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ You've given me so much. พระองค์นั้นให้ข้าพระองค์อย่างมาก You blessed my life. พระองค์นั้นอวยพรชีวิตข้าพระองค์ I know there's difficulties. ถึงแม้ว่าข้าพระองค์นั้นเผชิญความ I ยา know ก there's challenges. ความท้าทาย But you give me so much that my cup แต่ overflows. พระองค์นั้นให้ข้าพระองค์อย่างมากจอกข้าพระองค์นั้นก็ล้นเลย That I can't keep it to myself. ข้าพระองค์นั้นไม่สามารถจะเก็บไว้กับตัวเองได้ I have to share with other ข้าพระองค์ people. นั้นต้องแบ่งปันให้กับผู้อื่น I have to give to other people. ข้าพระองค์ต้องมอบให้กับผู้อื่น I understand all I have is from you. ข้าพระองค์ทราบดีว่าข้าพระองค์ได้รับสิ่งต่างๆ And who am I to keep it for myself? ข้าพระองค์จะเป็นใครหรือที่จะเก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวข้าพระองค์เอง That reminds me of Brother Kenneth. สิ่งนี้ครับทำให้ผมระลึกถึง brother Kenneth He lived in the overflow. เขาใช้ชีวิตที่เปลี่ยนล้น And I hope you and I ผมหวังใจว่าคุณและผม can understand the importance เข้าใจถึงความสำคัญ of having a walk with God, กับการเดินกับพระเจ้า that the blessings just overflow. ที่พระพรนั้นเปี่ยมล้นออกมา But you know, many people today, หลายคนที่อยู่ที่นี่ you know, I love this passage. You love Psalms 23? คุณชอบสดุดีบทที่23ไหมครับ It means something different so many times. มีความหมายอย่างมากๆหลายๆ But ครั้ง one thing I get from it is that it helps me live a life of not being fearful. คือข้อนี้นะครับช่วยผมที่จะไม่ใช้ชีวิตที่ไม่ต้องแบบกลัวสิ่งใด Many people today live in fear. ๆหลายคนนะครับใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว In America, we have this saying. ในที่ประเทศอเมริกานะครับมีคำกล่าวไว้ว่า It's called FOMO, FOMO the fear of missing out. ก็คือว่ากลัวที่แบบหายตัวไปเลย And they had this study with the millennials. กลัวที่จะพลาดอะไรไป And they did a study with the millennials, and they found out that 70% of the millennials, ก็คือว่าเขามีการที่ศึกษานะครับ 70% นะครับของกลุ่มนี้ and the millennials probably about 18 to 36. ก็คือว่าอยู่ในช่วงอายุ 18 to 36. 18 ถึง 36 How many of you here between 18 and 36? มีใครอยู่อันนี้ครับอายุ 18 ถึง 36ไม่ใช่ผมนะครับ How many of us feel like we're 18 to 36? มีใครรู้สึกว่าตอนนี้ยังรู้สึก 18 ถึง 36 Okay. The study said 70% of the millennials have this fear of missing out. เขาบอกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มมิลเลนเนียมนะครับ 18 ถึง 36 ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว In that study, it was very interesting. การศึกษาวิจัยนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ That's why sometimes many people have to keep looking at their phone. ไม่รู้คุณได้สังเกตนะบางคนนะเขาถือโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา
They go to sleep and wake up with the phone next to them. ก็คือว่า And หลั they บไป gotta check. กลับไปนะครับถือโทรศัพท์แล้วดูว่ามีข่าวสารเช็คข้อมูลอะไรเข้ามา And what's interesting, it overflows in other areas of the life. ครับแล้วก็มีสิ่งที่เปี่ยมล้นนะครับในด้านอื่นของชีวิต That if I live and give for God 100%, ถ้าผมใช้ชีวิตอยู่แล้วก็ให้กับพระเจ้า 100% I'm afraid I'm going to miss something in life. ก็คือว่าผมกลัวว่าผมจะพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่าง That if I surrender to God, แต่ถ้าผมนั้นยินยอมกับพระเจ้า I'm not going to be cool anymore. นี่คือความกลัวนะก็ผมก็จะแบบไม่ได้ดูเท่ต่อไป If I give 100% of my heart, ถ้าผมเป็นคนที่ให้ไปแบบจิตใจ 100% I'm going to miss something in life. ผมน่าจะพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไป And what happens when you live a life like that? สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็ It's overwhelming ก็คือคุณจะรู้สึกท่วมท้นเลย because you live in fear. เพราะว่าคุณใช้ชีวิตด้วยความกลัว And that's what Psalms 23 talks about. นี่คือสิ่งที่สดุดีบทที่23กล่าวไว้ That for you and I to have a walk with God, คุณกับผมในการที่เดินกับพระเจ้า that's not living in fear but of faith. ไม่ใช่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัวแต่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อต่างหาก And there's two approaches or two ways we can approach life. มีสองแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิต We could look at life as if we're always short, with shortage. อย่างแรกนะครับใช้ชีวิตอยู่รู้สึกว่าทุกอย่างขาดแคลน Or we could look at life like we have surplus. หรือว่าเรามองดูชีวิตเรารู้สึกว่าเรามีเหลือเฟือ There's a difference. แตกต่างกันอย่างมาก And you got to ask yourself today, แล้วคุณต้องถามตัวคุณเองวันนี้ how do you approach life? คุณจะแบบมีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไร With the shortage mindset ก็คือว่าความคิดที่แบบขาดแคลน or surplus? หรือว่าล้นเหลือ When you have a shortage mindset, ถ้าคุณมีความคิดที่แบบ what you think about is I never have enough and ถ้า I คุณมี never ความ will คิด have แบบ enough. ว่าแบบขาดแคลนคุณก็จะรู้สึกว่าฉันทำไงก็ไม่พอ And the Bible talks about those words. แล้วก็คัมภีร์ไบเบิลก็พูดถึงสิ่งนี้ Lacking, wanting. ก็คือว่าต้องการขาดแคลน But when you have a shortage mindset, yes, when you have shortage mindset, แต่ you ถ้า don't have คุณมี enough. ความคิดที่ยังขาดแคลนอยู่ What your focus become is this, is I have limited คือ resources. สิ่งที่คุณจดจ้องคุณรู้สึกเหมือนกับว่าฉันมีทรัพยากรที่จำกัดจริง And when you think and you focus that I have limited resources, ๆถ้าคุณจดจ้องในสิ่งที่คุณขาดแคลน the outcome is having an overwhelmed life. ผลที่ตามมาคือคุณจะมีชีวิตที่โอเวอร์เวลมีชีวิตที่ท่วมท้น And that's not what Psalms 23 talks about. นี่ไม่ได้เป็นสิ่งที่หนังสือสดุดีบทที่23กล่าวไว้ Psalms 23, King David talks about my life overflows. แต่ว่าสดุดี23กล่าวว่าชีวิตที่เปี่ยมล้น Having a mindset of surplus. คือมีความคิดที่บอกล้นเหลือ And what does that look like? สิ่งนี้มีภาพมีหน้าตาอย่างไร When someone lives a life of surplus, ใครก็ตามนะครับที่เขาใช้ชีวิตแบบเปี่ยมล้น there's a mindset that God has more than I'll ever need. เขาจะมีความคิดว่าพระเจ้ามีมากกว่าที่ข้าพงนั้นร้องขอสิ And the Bible talks about that in the words of abundance, plentiful. คำนี้ที่พูดถึงในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับว่าเต็มเปี่ยมนะครับล้นเหลือมากมาย And when you live with that surplus mindset, you know what your focus becomes? ถ้าคุณใช้ชีวิตนะครับที่มีความคิดว่าล้นเหลือคุณรู้ไหมคุณจะจดจ้องในเรื่องอะไร God's unlimited resources. พระเจ้านั้นเป็นทรัพยากรที่ไม่มีจำกัด That God has everything พ I ระ need. เจ้ามีทุกอย่างที่ข้าพงนั้นต้องการ And when you live like that, เมื่อคุณใช้ชีวิตแบบนี้ you'll have an overflowing life. คุณก็จะมีชีวิตที่แบบเปี่ยมล้น So I think that's where Kenneth lived an overflowing life. ผมเชื่อว่าเคนเนตนะครับเขาใช้ชีวิตแบบนี้ครับชีวิตที่เปี่ยมล้น It was his walk with God. เขาเดินกับพระเจ้า And hearing other people, they said that he kept talking about he doesn't know how much time he has left. นะครับเหมือนกับเขาพูดนะครับว่าเขาใช้เวลากับผู้คนนะครับแล้วก็ไม่รู้เวลาตัวเองนั้นเหลืออยู่เท่าไหร่ And talking to those close to him in the last couple months, he kept giving and giving more. ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาครับเป็นคนที่ให้อยู่ตลอดเวลา Kenneth lived a life of surplus. เคนเนตนะครับที่ใช้ชีวิตนะครับที่เปี่ยมล้น So the question today is this: คำถามวันนี้ shortage or surplus? ขาดแคลนหรือว่าเปี่ยมล้น Some people think that God is a taker. บางคนคิดว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่เอา If I commit to God 100%, ถ้
ถ้าวันนี้ผมอุทิศตัวให้พระเจ้า 100% God's going to take everything. พระเจ้าก็จะเอาทุกอย่างผมไป My friend, เพื่อนเอ๋ย let me help you understand this. ให้ผมที่อธิบายคุณเข้าใจ God is not a taker. พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่ God เอา is a รับไป giver. แต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้ต่างหาก That's why I love coming to Bangkok. นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมชอบมาที่กรุงเทพ I get to see my family. ผมเพื่อที่จะเจอครอบครัวผม So many great memories. มีความทรงจำที่ดีมากมากเลย Yes, I'm going to miss Kenneth. แน่นอนเราก็จะคิดถึงเคนเนต Yes, I keep imagining Kenneth just going to walk in the door, come up here and sing a song. ผมจินตนาการเคนเนตเข้ามานะครับแล้วก็แบบร้องเพลง But you know what? คุณรู้เลยไหม The lesson I learned from our brother Kenneth, และบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้จากชีวิตของเคนเนต that he lived a life of surplus, เขาใช้ชีวิตที่เปี่ยมล้น abundance blessing, พระพรที่ล้นเหลือ living with a mindset of shortage. การใช้ชีวิตที่มีความคิดที่แบบเหมือนขาดแคลน You're going to be overwhelmed in life. ชีวิตคุณนั้นก็จะท่วมท้นเลย God doesn't want us to be overwhelmed. พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณใช้ชีวิตแล้วมีชีวิตที่แบบ He ท่วม wants ท้น us to be overflowing. แต่ว่าพระองค์นั้นต้องการให้คุณมีชีวิตที่เปี่ยมล้นต่างหาก And that's what he says in Psalms 23, verse 5. เหมือนกับในข้อบทที่23ข้อที่5กล่าวไว้ You fill my cup พระองค์นั้นทรงเจิม to overflowing. พระองค์นั้นแบบเจิมจ่องข้าวพระองค์จนล้นเปี่ยม What is my cup? คำว่าจ่องนะครับ What is David talking about? คำว่าจ่องนะครับหรือถ้วยเนี่ยเดวิดเขาหมายถึงอะไร In John 7, verse 37 to 38. ในหนังสือยอห์นบทที่7 Verse 37 to 38. Jesus. Sorry. ในวันสุดท้ายของเทศกาลซึ่งเป็นวันใหญ่นั้นพระเยซูทรงยืนและประกาศว่าถ้าผู้ใดกระหายผู้นั้นจงมาหาเราและดื่มผู้ที่เชื่อในเราตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แล้วว่าแม่น้ำที่มีน้ำประกอบด้วยชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น Jesus stood and shouted to the crowds. พระองค์นั้นยืนอยู่ต่อหน้าฝูงชน It was a festival. เป็นเทศกาล And Jesus said, Hey! พระเยซูเฮ้ย If you're thirsty, come to me and ถ้าคุณ drink. กระหายเรามาหาเรา If anyone who really believes in me, ถ้าผู้ใดก็ตามเชื่อในเรา you're going to have rivers of flowing water in your life. คุณก็เหมือนแบบมีน้ำที่แบบไหลล้นออกมาจากในชีวิตของคุณ So you know what Jesus was saying is the cup? คุณรู้ไหมว่าพระเยซูคริสต์เปรียบนะครับว่าจอบหรือถ้ว You ย know นั้นคืออะไร what David is talking about this cup? เดวิดเขาพูดถึงถ้วย It's our life. ก็คือชีวิตของเรานั่นเอง And that's what Jesus is saying. นี่คือสิ่งที่พระเยซูกล่าวไว้ Not only come to me, but if you really believe, ไม่ใช่เพียงแค่คุณมาหาตรงนั้นแต่คุณต้องเชื่อจริง you're going to no longer live overwhelmed, ๆ คุณจะไม่ใช้ชีวิตที่แบบท่วมท้นอีกต่อไป but overflowing. แต่ว่าเป็นชีวิตที่เปี่ยมล้น The life that Jesus desires all of us to have ชีวิตที่พระองค์นั้นออกแบบให้กับพวกเราทุกคน is one of influence, ก็คือชีวิตที่มีผลกระทบ that we've been blessed ที่เราได้รับพระพร and we can bless others. แล้วเราก็ส่งพระพรนั้นให้กับผู้อื่น I don't know about you, but when I heard all the sharing, ก็ผมไม่รู้คุณเป็นไงนะครับ แต่เมื่อผมได้ยินแบบสิ่งที่เล่ากัน it made me just be humbled that, wow, this brother was my friend. ผมมาทำให้แบบถ่อมใจอย่างมากบอกโอ้โหบราเดอร์คนนี้เป็นเพื่อนผมนะ I wouldn't be surprised that we will have the Kenneth Lowe movie coming pretty soon. ก็ผมก็ไม่แปลกใจนะครับถ้ามีนักสร้างหนังนักสร้างชีวิตนักสร้างจากชีวิตจริงของเคนเนตเร็วๆนี้ But I have one request. แต่ถ้าผมมีเรื่องที่อยากจะร้องขอ If they make the movie ถ้าเขาสร้างหนังกับชีวิตของเดวิดแล้วก็ and they have someone เคนเนตแล้วก็ and if they have someone play Cesar Lopez, ก็คือว่าให้แบบตัวนำนะครับนักแสดงนำมาขอเป็นเซซ่าโลเปสแล้วกัน please ask Brad Pitt. Never mind. ขออย่าขอเซซ่านะครับขอแบรดพิตต์แล้วกัน But you know, that's the kind of life that Jesus wants us to have. นี่เป็นชีวิตนะครับที่องค์พระเยซูคริสต์อยากให้เรามี It's not just go to church ไม่ใช่มาแค่โบส once ถ์ a week, twice a week. จะว่าอาทิตย์ละครั้ง2 ครั้ง Not just say that we're a disciple or a Christian. ก็ไม่ใช่แบบพูดออกมาแค่ว่าชีวิตเป็นการเป็นสาวกเท่านั้น Not just talk about that we love God, ไม่ใช่เพียงแค่บอกว่าเรารักพระเจ้าเท่านั้น but to live it out. แต่ว่าใช้ชีวิตที่เป็นแบบนั้น And
And that's what I heard people saying. นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินผู้คนเก่า Kenneth didn't say a lot, ว่าเคนเนตนั้นเขาสามารถพูดได้หลายอย่าง but he lived it out. ก็คือแต่ว่าไม่เพียงแต่พูดเท่านั้น แต่ว่าเขาใช้ชีวิตแบบนั้นเลย Amen. เอเมน You know, there's another couple who, great dear couple we love. ก็มีคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ที่เรารักอย่างมากเลย And being here in Asia for so many years, I've been so impacted by this couple directly and indirectly, Al and Gloria Barrett. ก็เคยใช้ชีวิตอยู่ในเอเชียนะหลายปีนะครับแล้วมีผลกระทบอย่างมากเลยนะครับเขาชื่อว่าอัลแบร์แล้วก็กอเรียแบร์ Gloria was diagnosed with cancer, กอเรียนะครับเพิ่งจากไปครับด้วยแบบโรคมะเร็ง ovarian cancer, for last 2 years, I believe. ก็2 ปีที่ผ่านมานะครับเจ็บป่วยด้วยแบบโรคมะเร็งนี้นะครับ But there's something about Gloria. บางอย่างสำหรับกอเรีย See that smile? ผู้หญิงที่ยิ้มอยู่นั่นนะครับซิสเตอร์ที่ยิ้มอยู่นะ That's what you see in Gloria's smile all the time. ถ้าคุณรู้จักกอเรียนะครับเขาเป็นผู้หญิงที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลา Even when she's giving advice and discipling you, ถึงแม้ว่ากอเรียกำลังฝึกฝนคุณนะ that's the smile you get. คุณก็จะได้รับถึงแม้คุณถูกฝึกฝนกอเรียก็ยังยิ้มให้คุณด้วย She passed away 2 weeks ago. ก็เพิ่งจากไปนะครับเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว And actually her ceremony was today. แล้วก็วันนี้วันพิธีไว้อะไรคือตรงกับวันนี้ And we were supposed to go there. เราก็จริงๆแล้ววันนี้ผมก็จะต้องไป But when I heard that Kenneth passed away, แต่เมื่อผมได้ยินว่าเคนเนตจากไปกันทัน I said I got to be here for Kenneth and the family. ผมก็ตัดสินใจว่าผมต้องมาที่นี่นะครับอยู่กับโบสถ์แล้วก็อยู่กับครอบครัว And I just shared this about Al and Gloria Bear because you hear their story, นะครับก็ผมต้องแชร์คู่นี้นะครับเมื่อคุณได้ยินเรื่องราว how they gave, กับการที่เขาให้ and they helped Frank and Erica Kim in many ways. เขาช่วยแบบแฟรงก์กับเอริก้าคิมนะครับในหลายหนทาง And if you know Frank and Erica, ถ้าคุณรู้จักแฟรงก์กับเอริก้านะครับ and I learned this habit from them, ก็นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินจากพวกเขา you know when they pray and they kiss each other after they pray, after they eat, before they eat. ก็ก่อนที่เขาแบบจะรับประทานอาหารเขาอธิษฐานแล้วก็เขา And I never forget when I asked Frank, how come you do that? ผมก็เลยถามแฟรงก์ว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงทำแบบนั้น And he said, the food tastes better. ก็เมื่อเขาจูบกันนะหลังจากอธิษฐานเขาบอกให้ทำคุณทำอย่างนั้นก็บอกว่าอ๋อเราทำอย่างนั้นก็อาหารมันรสชาติดีขึ้น But you know what? I started doing that. เมื่อผมได้ยินนี้ผมก็เลยเริ่มที่จะทำผมก็เลยทำแบบนั้น I pray, ผมอธิษฐาน I kiss my wife, ผมก็อยากจะจุบภรรยา and then I eat. แล้วก็ทานอาหาร And then I realized แล้วผมก็มาคิดได้ว่า a lot of people in the Philippines were doing that too. คนที่ฟิลิปปินส์ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน And I said, how come you do that? ไอ้คุณทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ We got it from you. ก็ผมได้มาจากคุณนี่ล่ะ I said, I got it from Frank and Erica. โอ้ผมก็ได้มาจากแฟรงก์กับเอริก้า And you know where Frank and Erica got it from? แล้วคุณรู้ว่าแฟรงก์กับเอริก้าทำยังไง Al and Gloria Bear. เอากับกอรีแบน They helped many families. เขาช่วยหลายๆครอบครัว And you know, it's so funny. It's sad. ก็มันเป็นเรื่องที่เศร้านะครับ And it was sad. I watched the ceremony live this morning about 4:30 a.m. ก็วันนี้นะครับตอนตี 4:30นะครับผมก็แบบดูสดเลยนะครับกับพี่ And you know what? Al said he's going to miss kissing her. ก็เขากล่าวว่าเขาจะคิดถึงแบบที่ได้จุ๊ So บ you know what he did? จุ๊บกับภรรยาเขารู้เขาทำไง He got a tattoo that says Gloria. เขามีแบบสักนะครับที่ข้อมือเขาว่าคำว่ากอรี And now after he eats and pray, or before he eats, after he prayed, หลังจากที่เขาให้ทานก่อนที่เขาจะทานอาหาร he does this. เขาก็จะทำอย่างนี้ So I'm going to get a tattoo that says Kenneth. ผมจากนี้ไปนะผมจะไปสักคำว่าเคนเนตนะครับ No, actually, because my psoriasis, I have many tattoos. ออกไปครับเพราะว่าผมแบบเป็นโรคนะครับผมก็มีเหมือนกับสักไปยิบ But you know when you walk with God, แต่คุณรู้ไหมถ้าเมื่อคุณได้เดินกับพระเจ้าแล้วก็ you're going to influence. คุณก็จะมีผลกระทบ When you walk with God, เมื่อคุณเดินกับพระเจ้า you're going to create ripples. คุณก็แบบจะสร้างนะครับแบบ You're going to create tsunamis. คุณแบบสร้างเหมือนคล้ายๆสึนามินะครับ When you walk with God, เมื่อคุณเดินกับพระเจ้า people are going to look at your life คนเขาจะเฝ้ามองชีวิตคุณ and they're going to think, เขาก็จะคิด they're going to ask, เขาจะถาม and they're going to see you're really convinced.
เขาก็จะมั่นใจ that walking with God is the best that anyone can do. ก็คือว่าการเดินพระเจ้านั้นเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่เท่าที่คนหนึ่งนั้นที่ทำได้ So as I close out here, ในขณะที่ผมปิดท้ายตรงนี้ can I just share with you quickly? ผมอยากจะแบ่งปันอย่างรวดเร็วนะครับ How can you and I experience คุณและผมนั้นที่จะมีประสบการณ์ an overflowing life? กับการที่จะมีชีวิตที่เปี่ยมล้นได้อย่างไร You hear the thunder? คุณได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม I think that's Kenneth saying, "Come on, bro, finish it." ผมว่าแค่เด็กบอกว่าเฮ้ยบราเดอร์น่าจะเทศเสร็จแล้วได้เสร็จแล้ว To experience an overflowing life, you have to be connected to Jesus every day. อย่างแรกนะครับคุณต้องแบบว่ามีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ทุกวัน Jesus says, "I am the vine, you're the branches. Away anything apart from me, you can't do anything." พระองค์กล่าวไว้ในหนังสือโยบบทที่15เราเป็นเถาท่านหาเป็นกิ่งนะครับถ้าผู้ใดติดเราสนิทเรานั้น If you want a relationship with anyone, ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์กับใครก็ตาม you have to spend time. คุณต้องใช้เวลา You have to meditate. คุณต้องแบบว่าใคร่ครวญ Bro, I have a hard time meditating. โอ้บราเดอร์ผมมีช่วงเวลาที่ยากมากในการที่จะแบบใคร่ครวญ Do you worry? คุณกังวลหรือเปล่า Yes. ใช่ Then you can meditate. ครับแต่คุณก็ยังสามารถจะใคร่ครวญได้ Sometimes when we worry so much, บางครั้งเนี่ยเรากังวลมากเกินไปหรือเปล่า we focus and worry. เราจดจ้องในความกังวลนั้น But see, meditating and focusing on Jesus แต่ว่าการใคร่ครวญนั่นคือการที่เราจดจ้องในพระเยซู is very important. And as we grieve, ในขณะที่เราเศร้าโศกร่วมกัน our connection with Jesus is so important. การเชื่อมต่อกับองค์พระเยซูเป็นเรื่องที่สำคัญมาก As we mourn and we miss our brother, ในขณะที่เศร้าโศกเสียใจคิดถึง our brother connection with Jesus is so important every day. การเชื่อมกับพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องสำคัญมากทุกๆวัน I really pray that God will heal you and I and comfort us. ผมอธิษฐานว่าพระเจ้านั้นจะปลอบประโลมและรักษาพวกเราทุกคน How can I experience an overflowing life? ผมจะมีประสบการณ์กับชีวิตที่เปี่ยมล้นได้อย่างไร Be grateful, not complain. อย่างที่สองนะครับก็คือว่าขอบคุณแต่จะไม่บ่น Philippians 2:14. ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่14 Everything you do, คือทุกอย่างที่เรา stay ทำ away from complaining and arguing. ก็คือว่าห่างไกลนะครับจากความบ่น In Colossians 2:7. ในหนังสือโคโลสีบทที่2ข้อที่ Let your lives overflow with thanksgiving 7จงให้ใจของท่านก่อขึ้นด้วยความขอบคุณ for all that God has done. กับสิ่งที่พระเจ้านั้นได้ทำกับคุณ Gratitude is so healthy. การขอบคุณหรือกตัญญูนั้นเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ Do ดี you มาก know when you're grateful? คุณรู้ได้ไงว่าคุณจะเป็นคนที่ขอบคุณ Different chemicals are released in your mind and your body. เมื่อคุณเป็นคนที่ขอบคุณนะครับก็จะมีแบบคล้ายๆแบบสารนะครับที่ Oxytocin, dopamine, serotonin, different chemicals. ก็คือมีสารที่เขากล่าวมานะครับจะหลั่งอยู่ในแบบ It's like when a mother holds a baby. มันเหมือนกับที่แบบแม่นะครับกำลังอุ้มลูกน้อย Different chemicals are released. ก็คือว่าจะมีสารที่หลั่งออกมา Do you know if you pet a dog for 30 seconds, คุณรู้ไหมถ้าคุณแบบรูปนะครับผิวนะครับของสุนัขประมาณ it 3 releases those chemicals. คุณก็เหมือนกับปลดปล่อยแล้วก็จะมีสารแบบหลั่งออกมานะ Being thankful is so important. การที่เราเป็นคนที่ขอบคุณเป็นเรื่องที่สำคัญมาก There was a study that says that if you write what you're thankful for when you wake up every day, ครับเมื่อคุณแบบตื่นมาทุกๆเช้าแล้วคุณจดบันทึกไปว่าคุณขอบคุณในเรื่อง it'll อะไร change the way you think. มันก็จะเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของคุณเลย And think about it for a second. When we complain, ลองคิดนิดนึงนะแต่เมื่อคุณบ่นแล้วก็ what does it really do? คุณจะทำอะไร It just wastes our time and energy. ก็คือว่าคุณเสียเวลาเสียพลังงานถูกไหม That's why 1 Thessalonians chapter 5:18 says, "Rejoice and give thanks in all circumstances." เหมือนกับในหนังสือเธสโลนีบทที่5ข้อที่18กล่าวว่าจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี Am I going to miss Kenneth? Yes. ผมจะคิดถึงแค่ไหนไหมใช่ But I'm going to start to think about being grateful แต่ผมจะคิดนะครับแล้วก็ขอบคุณ that God put him in my life for a reason. ที่พระเจ้านั้นแบบส่งเขาเข้ามาในชีวิตผมเพื่อเหตุผลบางอย่าง Is it going to be painful going forward? Yes. ครับการเดินไปข้างหน้ามันจะเจ็บปวดไหมใช่ But when I start thanking God, which I did, แต่เมื่อขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เขาท you know, Kenneth, we keep each other through WhatsApp. ำก็ผมกับเคนเนตนะครับติดต่อกันทาง WhatsApp The other day I just sent him a message. ก็วันก่อนผมส่งข้อความให้เขา Just tell him I love him and it's hard. ก็การที่บอกเขาว่าผมรักเขามากขนาดไหนนั่นก็เป็นเรื่องที่ยาก And just start thanking God. แล้วก็เริ่มที่จะขอบคุณพระเจ้า Gratitude is powerful.
การที่เป็นคนที่ขอบคุณนั้นเป็นสิ่งที่การขอบคุณนั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก Okay, stay connected to Jesus every day. ให้เรานั้นมั่นใจว่าเชื่อมต่อกับ Be พระเยซู grateful, not complain. ก็คือเป็นคนขอบคุณและจะไม่บ่น Here's another tip. Can I give you another tip? ผมให้ทิปอีกอันได้ไหมครับ Be content, not compare. คือว่าพึงพอใจแต่ไม่เปรียบเทียบ Proverbs says it's healthy to be content, พระคัมภีร์กล่าวว่าจงพึงพอใจ but envy will eat you up. แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อิจฉาแล้วก็จะกัดกินคุณ God made you special. พระเจ้าสร้างคุณเป็นบุคคลที่พิเศษ Do I wish I was 6'7"? Yes. ผมหวังว่าผมจะสูงกว่าประมาณแบบ6 ฟุต 7 ฟุตหรือเปล่า Do I wish I was the first Filipino in the NBA playing basketball? Yes. ผมหวังว่าผมจะเป็นแบบคนฟิลิปปินส์คนแรกเลยที่จะได้เล่นอยู่ที่แบบ NBA หรือเปล่าใช่ But God did not make me 6'7". แต่พระเจ้าไม่เคยแบบให้ผมสูงแบบประมาณ6 ฟุต 7 He did not allow me to play in the NBA. พงศ์ไม่ให้ผมนัดที่จะเล่นใน NBA But I play video game NBA. แต่ว่าผมสามารถเล่น NBA เล่นวิดีโอเกมได้ And in the video game, I'm 6'9". แล้วเมื่อผมเล่นนะผมสามารถกำหนดความสูงได้ผมสูง6 ฟุต But what I'm saying is God made you and I special. ผมบอกคุณคืออะไรพระเจ้าสร้างคุณแล้วผมเป็นคนที่พิเศษ And comparing is so easy nowadays. แต่วันนี้นะครับถ้าคุณจะไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเป็นเรื่องที่ง่าย You know why comparing is so easy nowadays? คุณรู้ไหมปัจจุบันนี้ถ้าคุณไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเป็นเรื่องที่ง่ายเพราะอะไร Because of social media. เพราะอะไรเพราะว่ามีโซเชียลมีเดียนั่นเอง You look at other people. คุณเมื่อคุณมองคนอื่น Whoa, I don't have that. โอ้ยผมยังไม่มีสิ่งนี้เลย And then what happens? We end up posting something ก็คือสิ่งที่เราทำแล้วเราก็เลยโพส just ต์อะไร to บางอย่าง feel good and get attention. เพื่ออะไรเพื่อให้แบบให้คนนั้นสนใจเรา I'm not kidding. I had to help older brothers and sisters. ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับผมแบบมีการที่ช่วย brother sister นะครับที่มีแบบอายุพอสมควร Because they were hurt and having attitudes. ก็คือว่าเขามีแบบเขาเจ็บปวดนะครับในทัศนคติ Because someone unfriend them. เพราะว่าเขาเจ็บปวดเพราะว่ามีคนหนึ่งเขาแบบไป unfriend เขานะครับ Or someone did not like their posts. หรือว่ามาเขาโพสต์อะไรลงไปไม่มีใครไปกดไลค์ I said, really? ผมบอกเฮ้ย And what happens, and I'm not saying, whatever, that's the struggle. ก็ครับไม่ว่าอะไรว่าก็การต่อสู้คือการต่อสู้ But what happens is that when we strive to get that kind of attention, แต่เมื่อเราต่อสู้ในเรื่องแบบนี้เพื่อจะเรียกร้องความสนใจแล้วก็ or we try to show people, I'm cool, หรือว่าเราจะพยายามที่จะแสดงให้ผู้คนเห็นแบบอะไรที่มันแบบเท่ and that determines our security ๆเพื่อที่ว่าแบบสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเอง and our happiness. เพื่อแสวงหาความสุขแล้วก็ Be careful. ระวังให้ดีนะครับ It's important to be content. สำคัญมากที่เราจะเป็นคนที่พึงพอใจ When we live a life like that, you're going to be overwhelmed ก็เมื่อคุณใช้ชีวิตนะครับที่แบบท่วมท้น because it could feed our pride. สิ่งเหล่านี้ก็คือว่ามันก็เหมือนกับป้อนแบบความหยิ่งของเรา You know, I love the Bangkok church. ผมรักโบสถ์ที่นี่นะครับ And I think, I look here, I said, God, I just see so many brothers and sisters faithful. Wow. เมื่อผมมาเห็นนะครับเราเห็นพี่น้องเพื่อนสนิทหลายคนที่สัตย์ซื่อจะบอกว้าว And sometimes we can think, I wish our church could be different. บางทีเราจะคิดว่าโบสถ์เราน่าจะแตกต่างนะ I wish our church could have our own building. โบสถ์เราน่าจะไม่ต้องเช่านะเช่ามานานแล้วน่าจะมีตึกของเราเองนะ I wish our church can have this and that or be this and that. หวังว่าโบสถ์เรามีสิ่งนี้สิ่งนู้นสิ่งนั้น But I wonder what Kenneth would say. แต่ถ้าให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ให้ด้วยฤทธิ์เสียดายไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรับคนที่ให้ด้วยใจยินดีและพระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถประทานพระคุณอันยศอันอุดมทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวต้นด้วยเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย Paul says, and you can be sure that God is able to bless you with all His grace, คือให้คุณมั่นใจได้เลยพระเจ้าจะอวยพรทุกสิ่ง so that all things, ทุกอย่าง in all times, ทุกเวลา you will have all you need. คุณก็จะมีในสิ่งที่คุณนั้นต้องการ And you'll also overflow so that you can give to everyone. แล้วมันเปี่ยมล้นออกมานะครับจนกระทั่งคุณสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ Give our time, ให้เวลา give our energy, ให้พลังงาน give our money ให้เงิน to build a church ที่สร้างโบสถ์ that will glorify God, ที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า that will help people's life for eternity. เพื่อที่จะช่วยชีวิตใครนะครับ
ไปสวรรค์ You and I have this opportunity คุณและผมนั้นมีโอกาสนี้ as disciples today to live in the overflow นะครับเหมือนกับที่สาวกนะครับที่ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนล้น because of our walk with God. กับการที่เดินกับพระเจ้า To embrace the blessings, ที่จะสวมกอดพระพ to ร share the blessings, ที่แบ่งปันพระพร to live in the overflow. ที่จะใช้ชีวิตอย่างเปลี่ยนล้น That's what I've learned of Kenneth. นี่คือสิ่งนะครับนี่คือบทเรียนที่ผมได้เรียนจากเคนเนต When I think about Kenneth, เมื่อผมคิดถึงเคนเนต it's a heart that loved God, ผู้ชายที่รักพระเจ้า a humility that made others feel special, ความถ่อมใจที่ทำให้คนให้คุณนั้นรู้สึกพิเศษ a generosity that touched and changed lives forever. ความใจกว้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่เป็นนิรันดร์ And you know, he's in heaven right now. รู้ไหมตอนนี้แบบพี่เคนเนตอยู่สวรรค์แล้ว And out of all the different things that he had invested in this world, และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาลงทุนให้กับโลกใบนี้ he's looking at his spiritual investment. เขามองดูนะครับ And the การลงทุน return ทาง on ด้าน that จิตวิญญาณ spiritual investment, แล้วกลับมานะผลที่กลับมาทางด้านจิตวิญญาณ he's in heaven right now. ตอนนี้เขาอยู่ในสวรรค์แล้ว Talking to Scott Green, อยู่กับสกอตตี saying, Gloria, เขาเจอโกเลียบอกเฮ้ยโกเลีย I beat you here. คุณมาอยู่นี่เหรอผมก็อยู่ด้วยเหมือนกัน Probably met Teddy Vargas. บางทีก็จะเจอเท็ดดี้บาร์กันก็ได้ And I'm hoping he met my dad. ก็ผมหวังว่าเคนเนตเจอพ่อผมด้วยเช่นกัน Keep imagining, you'd be proud of your son. ก็ภูมิใจนะครับที่แบบว่าเขาภูมิใจในลูกเขามากขนาดนั้น They're exchanging notes. นะครับมีการเปลี่ยนแบบ And I keep imagining Kenneth on the banquet table. ผมจินตนาการว่าเคนเนตนั่งอยู่แบบโต๊ะที่จัดงานเลี้ยงนะครับ And he sees all the food there, heaven dim sum. แล้วก็ที่บนสวรรค์นะครับมีเสิร์ฟแบบดิมซัมแบบชุดพิเศษด้วย And I imagine Kenneth doing this. แล้วผมจินตนาการว่านี่คือสิ่งที่เคนเนต Sees ทำ the food, right? นี่อาหารอยู่นี่นะ What would Kenneth do first? คุณรู้ว่าเคนเนตจะทำอะไร He'd pick it up and give to someone else. เขาจะตักให้คนอื่นก่อน But I think they beat him this time. แล้วตอนนี้นะครับเขาจะแบบเอาชนะเขาแล้ว Sit down, Kenneth. แล้วก็เขาบอกว่าเคนเนตคุณไม่ต้องแล้วคุณนั่งซะ It's time to rest. นี่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะพัก Let me give you some heaven tom yum goong. ก็ขอให้เราเสิร์ฟคุณด้วยต้มยำกุ้งจากสวรรค์ All the people that he has seen. นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับ I know he's smiling ear to ear นะครับผมรู้ว่าเขาก็จะมีแบบรอยยิ้มใหญ่ as he sees Jesus. ๆนะครับโดยเฉพาะที่เขาเจอองค์พระเยซูคริสต์ He says, Kenneth, แล้วก็พงกล่าวว่าเคนเนต well done. อันนี้ดีมาก Good ดีมาก and faithful คุณเป็นแบบผู้รับใช้ที่ดีและสัตย์ซื่อ servant. ผู้รับใช้ Kenneth lived a life เคนเนตใช้ชีวิต in the overflow. ที่เปลี่ยนล้นจริง And I hope you and I can too. ๆและผมหวังใจว่าคุณและผมจะใช้ชีวิตเช่นเดียวกัน By being connected to Jesus. โดยการที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเย By ซู being grateful and not complain. โดยที่จะเป็นคนที่ขอบคุณแต่ไม่บ่น Being content and not compare. เป็นคนที่พึงพอใจแต่ไม่เปรียบเทียบ And be generous. และสิ่งสุดท้ายนะครับเป็นคนที่ใจกว้างแต่ไม่ขี้เหนียว Bangkok Church, คริสตจักรที่กรุงเทพ the world is waiting. โลกนั้นรอคุณอยู่ The world needs more disciples with the light. โลกนี้รอสาวกนะครับที่ใช้ชีวิต Live from surplus. ใช้ชีวิตนะครับที่เปลี่ยนล้น Help people share and understand what we have. แบ่งปันและอธิบายผู้คนว่าเราได้พบอะไรมาได้เจออะไรมา Which comes from our walk with God. มาจากการที่เรานั้นเดินกับพระเจ้า Love you. Thank you. รักพวกคุณนะครับขอบคุณ